ดาบโบราณของตกทอดจากตระกูลที่ถูกนำมาขายให้ชายคนหนึ่งในราคาหลักแสนซึ่งเขาเองก็เป็นคนชอบสะสมของโบราณอยู่แล้วแต่หลังจากที่ได้ดาบเล่มนี้มาก็เริ่มเกิดเรื่องราวแปลกๆกับแฟนของเขาจนต้องรีบเอาดาบไปคืนกับเรื่องที่มีชื่อว่าดาบสะสมนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณคิงซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ครูของคุณคิงได้เล่าให้ฟังอีกทีเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงที่คุณคิงเรียนอยู่ม.ต้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในทุกๆเย็นทางโรงเรียนจะให้ครูฝึกจากข้างนอกมาสอนต่อยมวยให้ซึ่งจะอยู่ในหลักสูตรที่เขาต้องเรียนให้ผ่านครูคนที่มาสอนห้องคุณคิงจะมีชื่อว่าครูทีเป็นนักมวยเก่าในหมู่บ้านแล้วแกก็จะถูกจ้างให้มาสอนที่นี่หลายปีแล้วซึ่งครูทีจะมีนิสัยที่ชอบดื่มเหล้าก่อนเข้ามาสอนทำให้ทุกครั้งที่ถึงเวลาสอนต่อยมวยนักเรียนก็มักจะได้กลิ่นเหล้าออกจากตัวแกบ่อยๆแต่ทุกครั้งแกก็จะดื่มไม่เยอะมากยังพอสอนนักเรียนรู้เรื่องแล้วนอกจากสอนต่อยมวยครูทีก็มักจะเอาเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าให้กับนักเรียนในห้องฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแกสมัยหนุ่มๆรวมถึงเรื่องที่แกชอบสะสมของเก่าในบ้านหลายครั้งที่แกก็เจอเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นแกก็มักจะเอามาเล่าตลอดซึ่งเด็กนักเรียนทุกคนต่างก็ตื่นเต้นและก็ชอบกันมากๆแกบอกว่าที่บ้านแกจะมีของเก่าชิ้นหนึ่งที่แกรักมากๆคือชุดทหารญี่ปุ่นแล้วแกยังพาพวกเด็กๆไปดูชุดนี้ที่บ้านด้วยซึ่งก็เจอกับชุดนี้จริงๆเป็นลักษณะชุดทหารที่เก่ามากๆสภาพดูสกปรกเหมือนไม่ได้ทำความสะอาดถูกตั้งไว้ในตู้กระจกอย่างดีครูทีบอกว่าชุดนี้เป็นชุดของทหารที่เข้ามาขอหลบในบ้านของแกช่วงสงครามแล้วทหารคนนี้ก็บาดเจ็บเลยต้องอยู่รักษาที่นี่ก่อนกลับเขาได้ทิ้งชุดนี้เก็บไว้ให้แต่หลังจากที่ทุกคนเห็นชุดสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าชุดคือบ้านแกมีของเก่าเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงรวมถึงดาบโบราณที่ผนังบ้านของครูทีจะมีดาบโบราณหลายเล่มมากๆตั้งเรียงกันอยู่ตอนนั้นก็มีนักเรียนคนหนึ่งถามครูทีไปว่าครูครับของโบราณเยอะขนาดนี้ไม่กลัวว่าเจ้าของเขาจะตามมาเอาคืนบ้างหรอครับแต่ครูก็บอกว่าแกมีเคล็ดอย่างหนึ่งที่แกทำทุกครั้งหลังจากที่ได้ของโบราณมาก็คือสิ่งของที่แกได้มาแกมักจะทำตำหนิทุกชิ้นเช่นเตียงไม้เก่าๆแกก็จะเอามีดมาปักไว้ให้เป็นรอยเพื่อจะบอกเจ้าของเก่าไปว่าของชิ้นนี้เป็นของเขาแล้วเจ้าของเก่าไม่มีสิทธิ์มายุ่งซึ่งพอคุณคิงมองของเก่าภายในบ้านของแกของแทบทุกชิ้นจะมีตำหนิของปลายมีดอยู่จริงๆจนมีอยู่ช่วงหนึ่งครูทีไม่ได้เข้ามาสอนพวกเขาเกือบ3 อาทิตย์ซึ่งนักเรียนคนอื่นๆเองก็สงสัยเพราะแกไม่ได้บอกอะไรก่อนหน้านี้จนอาทิตย์ที่4ครูทีก็เข้ามาสอนตามปกติด้วยความสงสัยคุณคิงเลยเข้าไปถามแกเลยว่าครูหายไปไหนมาทั้ง3 อาทิตย์ตอนแรกครูทีเหมือนจะไม่ยอมพูดอะไรแต่สักพักแกก็พูดขึ้นมาว่ามีเรื่องเกิดขึ้นที่บ้านของครูแล้วแกก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแกบอกว่าเมื่อ3 อาทิตย์ก่อนแกไปได้ดาบโบราณเล่มหนึ่งมาจากอยุธยาซึ่งตอนไปซื้อทางเจ้าของดาบบอกแกว่าดาบเล่มนี้เป็นมรดกตกทอดของตระกูลของเขาสมัยก่อนดาบเล่มนี้เคยเป็นดาบของเพชฌฆาตที่ใช้ประหารคนมาก่อนหลังจากที่ครูทีเห็นแกก็รู้สึกอยากได้มากๆเพราะจากที่ดูดาบเล่มนี้น่าจะอายุไม่ต่ำกว่า300 ปีเป็นดาบที่เก่าแก่ที่สุดที่แกเคยสะสมอยู่เลยก็ว่าได้ซึ่งทางเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเลยต้องเอาดาบเล่มนี้มาขายจนสุดท้ายครูทีก็ตัดสินใจซื้อดาบเล่มนี้มาในราคาหลักแสนบาทในสมัยนั้นถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากๆ
แต่บ้านครูทีเองก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างมีฐานะเลยไม่ค่อยเป็นปัญหาสำหรับแกหลังจากที่ได้ดาบเล่มนี้มาแกก็เอาดาบมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านจุดที่มีดาบเล่มอื่นๆตั้งอยู่แล้วเรื่องราวหลอนๆก็เริ่มเกิดขึ้นภายในบ้านมีอยู่วันหนึ่งครูทีเดินเข้ามาในบ้านหลังจากออกไปทำธุระข้างนอกช่วงเย็นๆพอเข้ามาในบ้านก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินหลบไปที่หลังบ้านซึ่งบ้านของแกจะมีประตูหลังที่มองจากหน้าบ้านไปก็จะเห็นได้ทันทีด้วยความที่แกอยู่บ้านแค่2 คนกับแฟนส่วนลูกๆแกมีครอบครัวแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วตอนแรกแกก็คิดว่าเป็นแฟนของแกแต่พอเดินเข้ามาในบ้านกำลังจะเข้าไปตามแฟนอยู่ๆก็ได้ยินเสียงแฟนแกเรียกมาจากด้านหลังพอหันไปมองก็เห็นว่าแฟนครูทีเพิ่งกำลังเข้าบ้านมาเหมือนกันเหมือนเพิ่งกลับมาจากซื้อของตอนนั้นแกคิดในใจว่าแฟนของแกน่าจะแกล้งเลยไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เริ่มมีเสียงคนเดินลากดาบตอนดึกๆดื่นๆจนครูทีเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของดาบก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะแกก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆจนเหตุการณ์แปลกๆพวกนี้เริ่มหนักขึ้นมีอยู่คืนหนึ่งระหว่างที่แกนอนอยู่กับแฟนช่วงที่ครูทีกำลังเคลิ้มๆจะหลับอยู่ๆแฟนของแกที่นอนอยู่ข้างๆก็ละเมอนอนร้องไห้ทำท่าทางเหมือนว่ากลัวอะไรบางอย่างแล้วก็พยายามหนีอย่างสุดชีวิตก่อนที่จะนิ่งไปตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่อาการนอนละเมอเฉยๆแต่สิ่งที่แปลกคือก่อนหน้านี้แฟนครูทีไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนแล้วเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวันพอครูทีเข้าไปถามแฟนแกก็เหมือนว่าเธอจะจำอะไรไม่ได้บอกว่าเธอไม่ได้ฝันอะไรเลยด้วยซ้ำพอเป็นแบบนี้อยู่หลายวันเข้าครูทีก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเลยตัดสินใจไปซื้อเครื่องอัดวิดีโอมาชุดหนึ่งสมัยนั้นเครื่องอัดวิดีโอจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เท่ากับกล้องถ่ายหนังในสมัยนี้เลยก็ว่าได้และราคาก็ค่อนข้างแพงมากๆแต่ด้วยความที่ครูทีอยากให้แฟนแกมาเห็นว่าแกเจอแบบนั้นจริงๆเลยซื้อมาไว้ตั้งใจจะถ่ายแฟนตอนหลับแล้วก็เอาให้แฟนแกดูตอนเช้าและในคืนนั้นครูทีก็นั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่นให้แฟนแกเข้านอนไปก่อนพอดูทีวีไปได้สักพักเวลาก็ผ่านไปประมาณ5 ทุ่มก็ได้ยินเสียงแฟนแกดังมาจากในห้องเป็นเสียงเดิมที่แกได้ยินอยู่ในทุกๆวันลักษณะเหมือนคนร้องไห้ทุรนทุรายเหมือนกลัวอะไรบางอย่างมากๆครูทีรีบหยิบกล้องเข้าไปในห้องทันทีแล้วสิ่งที่เห็นก็คือแฟนครูทีเอามือกุมที่หน้าอกเธอร้องไห้พร้อมกับดิ้นทุรนทุรายไปมาอยู่บนเตียงแกรีบตั้งกล้องพร้อมกับกดถ่ายจนสักพักแฟนครูทีก็เหมือนจะนิ่งไปเหมือนเดิมพอเช้าวันรุ่งขึ้นรีบเอากล้องให้แฟนแกดูพอแฟนครูทีดูเธอกลับหันมามองหน้าครูทีแปลกๆเพราะสิ่งที่อยู่ในกล้องคือครูทีกำลังถ่ายแฟนแกนอนเฉยๆไม่ได้มีเหตุการณ์ละเมอเหมือนที่ครูทีพูดครูทีเองก็งงมากๆหลังจากที่เห็นคลิปเพราะมันไม่เหมือนเหตุการณ์ที่แกเจอเมื่อคืนแกยังถ่ายคลิปแฟนแกนอนดิ้นอยู่จริงๆแล้วทำไมในวิดีโอกลับเป็นคลิปคนนอนนิ่งๆแฟนครูทีเริ่มคิดแล้วว่าครูทีน่าจะไม่ปกติเพราะแกเองก็เป็นคนที่ติดเหล้าพอครูทีเริ่มรู้แล้วว่าแฟนแกจะไม่เชื่อแกเลยตัดสินใจโทรหาลูกชายแกคนหนึ่งที่เป็นทหารที่อยู่ในต่างจังหวัดให้เข้ามาช่วยดูและลูกชายแกเองก็คิดว่าแกเพ้อเจ้อน่าจะเป็นเพราะพฤติกรรมที่แกกินแอลกอฮอล์บ่อยๆจนครูทียืนยันว่าแกเห็นจริงๆด้วยความที่เป็นลูกสุดท้ายก็ตัดสินใจกลับมาที่บ้านและในคืนนั้นเองหลังจากที่ครูทีนั่งรอให้แม่หลับอยู่ก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ทุรนทุรายอยู่ในห้องจริงๆทั้ง2 คนรีบเข้าไปในห้องก็เห็นว่าแฟนครูทีมีอาการเหมือนที่เขาเห็นจริงๆลูกชายครูทีเองก็เห็นเหมือนกันตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้เพ้อเจ้อแน่ๆแล้วก็เหมือนเดิมพอครูทีกดถ่ายวิดีโอในคลิปก็มีแค่ภาพแฟนของแกนอนอยู่นิ่งๆลูกชายแกเองก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงแต่เขาก็ยังยืนยันกับแม่ของตัวเองว่าเขาเห็นทำให้แฟนครูทีเริ่มเชื่อแล้วก็เริ่มคิดแล้วว่า
เหตุการณ์แปลกๆนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ได้ดาบเล่มนั้นมาเธอเลยพูดขึ้นมาว่าอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งนานของโบราณก็เยอะไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นอะไรแต่ทำไมเอาดาบเล่มนี้เข้ามาในบ้านแล้วมีแต่เรื่องแปลกๆจังเลยพอพูดจบแฟนครูทีก็ใช้มือตบไปที่ฝักของดาบจนดาบหล่นลงมาจากโต๊ะและในตอนนั้นเองจังหวะที่ดาบหล่นลงพื้นคมดาบก็ได้หลุดออกมาจากฝักแล้วก็ฟันไปที่นิ้วก้อยของแฟนครูทีจนปลายนิ้วก้อยของเธอขาดออกแฟนครูทีถึงกับร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ลูกชายของแกจะรีบพาแม่ไปเย็บแผลที่โรงพยาบาลพอกลับมาถึงบ้านครูทีก็บอกแฟนว่าให้ไปขอขมาดาบเล่มนั้นซะแต่แฟนแกก็เหมือนจะยังไม่เชื่อคิดว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นแค่อุบัติเหตุเลยพูดไปว่าไอ้ดาบสภาพแบบนี้เนี่ยนะจะให้ไปไหว้ขอขมาแล้วเธอก็เดินเข้าห้องนอนไปโดยไม่ได้สนใจอะไรครูทีเองก็ทำอะไรไม่ได้ช่วงนั้นแกแทบจะไม่ได้เข้าไปสอนนักเรียนเลยตกเย็นแกก็มักจะไปหาเหล้าดื่มคนเดียวเพื่อให้ตัวเองเมาแล้วก็กลับบ้านนอนจะได้ไม่ต้องรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจนมีเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นยังเป็นเวลากลางวันแสกๆอยู่ๆก็มีเสียงคล้ายกับคนตีดาบอยู่ข้างในบ้านพอพยายามหาต้นตอของเสียงปรากฏว่าเสียงมันดังมาจากดาบโบราณเล่มนั้นยิ่งเอาหูแนบก็ได้ยินเสียงชัดเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังเอาท้อนทุบดาบอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ดาบยังคงนิ่งอยู่เหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแฟนครูทีเลยบอกว่าให้เขาเอาดาบไปคืนแล้วครูทีเองก็เริ่มกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไปมากกว่านี้แกเลยตัดสินใจพาแฟนของแกขับรถเอาดาบไปคืนที่อยุธยาโดยครูทีเอาดาบไว้ที่เบาะด้านหลังระหว่างที่ขับรถออกจากบ้านได้ประมาณ2 ชั่วโมงก็เริ่มมีเสียงแปลกๆอยู่ที่เบาะด้านหลังคล้ายกับมีคนคุยกันอยู่ทั้งครูทีและแฟนต่างก็มองหน้ากันแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรจนสักพักเสียงนั้นก็เงียบไปครูทีเดินทางต่อจนเวลาผ่านมาเกือบเที่ยงคืนระหว่างทางเขาก็คิดในใจว่าดาบเล่มนี้เขาคงไม่เอาไปคืนเจ้าของหรอกเพราะต่อให้เอาไปคืนเจ้าของดาบก็คงจะไม่มีเงินคืนให้แน่ๆแกเลยตั้งใจว่าจะเอาดาบเล่มนี้ไปขอให้ถูกวิธีโดยให้เจ้าของดาบช่วยบอกกล่าวบรรพบุรุษให้แล้วทุกอย่างก็คงน่าจะดีขึ้นครูทีได้ขับรถต่อไปจนถึงตี 3กว่าจากระยะทางน่าจะอีก2 ชั่วโมงก็จะถึงบ้านลูกค้าแต่ด้วยความที่แกขับรถมาคนเดียวเกือบทั้งคืนแกเลยบอกแฟนแกว่าเดี๋ยวจะขอจอดนอนพักอยู่ข้างทางหน่อยแล้วค่อยตื่นมาขับต่อซึ่งแฟนครูทีก็บอกว่าถ้าง่วงก็ให้จอดพักเลยแล้วระหว่างทางก็มีจุดพักรถจุดหนึ่งอยู่ข้างทางตรงนั้นจะมีต้นหูกว้างใหญ่ๆปกคลุมถนนเอาไว้แฟนครูทีบอกว่าหลับได้เลยนะเดี๋ยวปลุกถ้าตื่นมาขับรถต่อน่าจะไปถึงที่นั่นเช้าพอดีครูทีเลยโน้มเบาะรถไปด้านหลังนิดหน่อยแล้วก็นอนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้จนเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีรอบๆก็ยังคงมืดอยู่ตอนนั้นสายตาแกยังเบลอๆพอมองไปที่ถนนตรงจุดที่ไฟหน้ารถส่องอยู่ปรากฏว่าแกเห็นเหมือนมีเงาใครบางคนยืนรำอยู่ด้านหน้าแกพยายามขยี้ตาจนพอสายตาโฟกัสได้สิ่งที่แกเห็นคือแฟนของครูทีกำลังยืนถือดาบรำอยู่หน้ารถแล้วท่ารำก็น่ากลัวมากๆมีการฟ้อนรำไปมามือข้างหนึ่งถือดาบพร้อมกับกระทืบเท้าเหมือนท่าทางของเพชฌฆาตที่กำลังจะประหารครูทีตกใจมากกลัวก็กลัวเป็นห่วงแฟนก็เป็นห่วงแล้วแฟนครูทีก็ค่อยๆหมุนตัวมาที่รถจากนั้นเธอก็กระทืบเท้าอีกครั้งพร้อมกับชี้มาที่หน้าของครูทีแกไม่รู้จะทำยังไงแต่ยังไงก็ต้องช่วยแฟนให้ได้สติก่อนครูทีตัดสินใจเปิดประตูรถกำลังจะก้าวเท้าออกไปด้านนอกแต่พอเขาโน้มตัวพ้นประตูออกไปแกกลับมองไม่เห็นแฟนแกอยู่ที่หน้ารถแล้วครูทีสับสนไปหมดแกรีบหันกลับมาดูที่รถปรากฏว่าแฟนแกยังหลับอยู่ที่เบาะข้างๆแล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือเธอกำลังกอดดาบเล่มนั้นอยู่ทั้งที่ก่อนหน้านี้ครูทีเอาดาบไปไว้ที่เบาะด้านหลังครูทีเริ่มเห็นแล้วว่าท่าไม่ดีแกรีบปลุกแฟนให้ตื่นขึ้นเธอก็ตื่นขึ้นมาสลึมสลือแล้วก็ถามครูทีว่ามีอะไร
ในขณะที่ครูทีมีท่าทางตกใจพร้อมกับถามว่าคุณเอาดาบไปกอดไว้ทำไมแล้วเหมือนเธอจะได้สติเธอหันมามองที่มือถึงกับตกใจรีบโยนดาบไปที่เบาะด้านหลังเธอถามครูทีว่าดาบมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมดาบมาอยู่ในมือได้แต่ครูทีก็ไม่รู้จะตอบยังไงเรื่องที่เจอคนดำอยู่หน้ารถเมื่อกี้แกก็ไม่กล้าเล่าให้แฟนแกฟังกลัวว่าแฟนแกจะยิ่งกลัวมากกว่านี้ครูทีเลยตอบบ่ายเบี่ยงไปว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวเราขับไปต่อดีกว่าจนขับไปถึงบ้านเจ้าของดาบตอนเช้าพอดีครูทีรีบลงจากรถไปโดยปล่อยให้แฟนของแกนอนรออยู่ข้างในรถแกหยิบดาบออกไปหาเจ้าของดาบพร้อมกับบอกเขาว่าเจอเหตุการณ์แปลกๆหลังจากที่ได้ดาบเล่มนี้มาแต่เจ้าของดาบกลับตอบมาว่าผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่คุณเจอมามันคืออะไรแต่ถ้าจะเอาดาบมาคืนให้ผมก็ไม่มีเงินให้หรอกนะซึ่งก็เป็นไปตามที่ครูทีคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ครูทีเลยบอกเขาไปว่าถ้างั้นคุณช่วยบอกกล่าวบรรพบุรุษคุณให้หน่อยว่าถ้าดาบเล่มนี้ไปอยู่กับผมจะดูแลอย่างดีจะสร้างหิ้งตั้งดาบเอาไว้ไม่เอาไปขายแน่นอนเจ้าของดาบเลยทำการจุดธูปบอกกล่าวให้โดยพูดประมาณว่าปู่ย่าตายายครับตอนนี้ลูกหลานเดือดร้อนเงินจำเป็นต้องขายดาบเล่มนี้ต่อเพราะถ้าไม่ขายก็ไม่สามารถรักษาสมบัติตระกูลที่เหลืออยู่ไว้ได้ถือว่าครั้งนี้ช่วยลูกช่วยหลานเอาไว้แล้วกันนะครับเจ้าของใหม่เขาสัญญาว่าจะดูแลดาบเล่มนี้อย่างดีจากนั้นก็ปักธูปเป็นอันเสร็จพิธีครูทีได้ยกดาบเล่มนี้กลับมาที่รถพอแฟนแกเห็นแบบนั้นก็ถึงกับต่อว่าแกว่าทำไมไม่เอาดาบเล่มนี้กลับไปคืนทำไมถึงยังถือไม่อีกครูทีก็อธิบายไปว่าเราซื้อมาแล้วเขาก็ไม่มีเงินคืนเงินก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วเมื่อกี้เขาก็ทำพิธีบอกกล่าวให้แล้วหลังจากนี้ก็คงไม่น่ามีอะไรแฟนครูทีก็เลยยอมระหว่างทางกลับบ้านครูทีบอกว่าเขารู้สึกต่างจากก่อนหน้านี้มากๆเขารู้สึกเบาใจอย่างบอกไม่ถูกจนขับรถมาถึงบ้านช่วงเย็นครูทีก็ได้ทิ้งดาบไว้ที่เบาะหลังยังไม่ได้เอาเข้าบ้านแล้วเขาก็ดื่มเหล้ามาถึงบ้านก็เห็นว่ามีหมารุมหอนแถวรถแกเต็มไปหมดแกเลยคิดว่าคงเป็นเพราะยังไม่ได้เอาดาบเล่มนั้นเข้าบ้านแต่แกเองก็เมาเลยตั้งใจว่าจะเอาเข้าพรุ่งนี้พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็เหมือนเดิมครูทีมัวแต่เมาจนลืมเอาดาบขึ้นไปบนบ้านแล้วในคืนนั้นเองระหว่างที่แกนอนหลับอยู่ก็รู้สึกว่าตัวแข็งขยับไม่ได้พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าแฟนของแกละเมอลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เดินอ้อมไปที่ปลายเท้าจากนั้นเธอก็ค่อยๆงอเข่าก่อนที่จะกระทืบเท้าเสียงดังเหมือนกำลังตั้งวงพร้อมกับชี้มาที่หน้าของครูทีแล้วก็พูดว่ามึงสัญญาอะไรเอาไว้เหตุใดมึงจึงไม่ทำตามตอนนั้นครูทีกลัวตัวสั่นจะพูดอะไรก็พูดไม่ออกเขาได้แต่หลับตาแล้วก็คิดในใจว่าผมขอโทษพรุ่งนี้ผมจะรีบจัดการให้แล้วแฟนครูทีก็เดินวนกลับมานอนที่เดิมเหมือนเธอไม่รู้ตัวเช้าวันรุ่งขึ้นครูทีถึงกับรีบหยิบดาบขึ้นมาไหว้แล้วก็สร้างหิ้งเอาดาบขึ้นไปวางหลังจากนั้นครูทีก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่ครูทีได้เล่าให้คุณคิงฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ